นะคะ เราจะเริ่มจากการลงสีขอบหนังกันก่อน ชิ้นแรกชิ้นนี้นะคะเราจะลงสีทั้งหมด3ด้านโดยเริ่มจากด้านนี้บนมาจนครบด้านบนที่มีรูตรงนี้นะคะเราจะไม่ลงสีเราจะใช้เป็นสีจากหลอดนี้ได้เลยค่ะถือชิ้นงานในลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆลงสีลงไปตามขอบได้เลยค่อยๆบีบนะคะทีนี้เวลาทำไปเรื่อยๆค่ะเราต้องระวังอย่าให้สีออกมาเลอะที่ตัวหนังด้านหน้าให้เราใช้นิ้วนะคะเช็ดออกแบบนี้ให้เราเตรียมผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะคอยเช็ดไล่ไปเรื่อยๆค่อยๆไล่ไปช้าๆแบบนี้นะคะทีนี้ถ้ามีสีเลอะหรือว่าล้นออกมาในลักษณะแบบนี้ให้เรารีบใช้นิ้วมือของเราปาดออกจากขอบหนังและเช็ดมือของเราให้สะอาดลองเช็คดูทั้งด้านหน้าและด้านหลังว่าไม่มีสีล้นออกไปนะคะพอเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับชิ้นแรกนี้เราตั้งทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะชิ้นถัดมาที่เราจะต้องลงสีค่ะคือชิ้นที่มีลักษณะเป็นชั้นแบบนี้โดยที่ชั้นที่เราจะลงสีก็คือตามขอบด้านบนของชั้นที่1 2 และ 3ค่ะทำวิธีเดียวกันเลยเรียบร้อยอีก1ชิ้นนี้เช่นเดียวกันค่ะเราก็ตั้งแล้วก็ตากทิ้งไว้ให้แห้งนะคะชิ้นสุดท้ายที่เราจะต้องลงสีขอบนะคะคือชิ้นหน้าที่มีตัวกระดุมแบ็คตรงนี้ค่ะแต่ชิ้นนี้เราจะลงสีแค่ขอบด้านเดียวที่ไม่มีรูต่อทำวิธีการเดียวกันเลยค่ะเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้แห้งสำหรับสีทุกครั้งที่ใช้เสร็จต้องปิดฝาให้สนิทนะคะตอนถัดไปนะคะระหว่างที่เรารอสีที่เราลงไปแห้งนะคะเราจะทำการเย็บรอบซิปตรงนี้เลยค่ะวิธีการเริ่มต้นจากตัวเข็มเราเตรียมไว้ให้2เล่มนะคะแล้วก็มีด้ายนี้เป็นด้ายที่เราวัดมาแล้วสำหรับเย็บรอบซิปนี้เลยค่ะเราแกะออกก่อนหลังจากนั้นเราจะมีแว็กซ์ที่เตรียมไว้ให้ด้วยให้เราใช้แว็กซ์ค่ะรูดตัวได้ก่อนเหมือนกินการเคลือบได้เอาไว้เริ่มจากพาร์ตตรงกลางแล้วรูดออกไปทั้งทางซ้ายและขวา ทีนี้เราจะทำการล็อกเข็มกับด้ายไว้ด้วยกัน
วิธีการล็อกเข็มกับได้ไว้ด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มจากการวัด1เท่าเข็มในลักษณะแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นให้เราปักปลายเข็มเข้าไประหว่างได้แบบนี้นะคะ1 ครั้ง ครั้งที่ 2ให้ห่างจากจุดแรกค่ะประมาณ5 มิลปักลงไปพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะเราจะลูดเขาให้ขึ้นมาอยู่ใกล้ห่วงด้านบนหลังจากนั้นให้เราใส่ปลายได้ที่เหลือร้อยเข้าไปในห่วงได้เลยค่ะหากปลายได้แตกออกแบบนี้นะคะให้เราใช้แว็กซ์รูดเขานิดนึงค่ะแล้วก็ใช้เล็บบีบเขาแบบนี้ปลายได้ของเราก็จะแบนลงก็จะสามารถเข้าไปในห่วงได้ง่ายขึ้นค่ะเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราลูดทั้งหมดออกจากเข็มก็คือดันออกไปด้านบนได้เลยแบบนี้เราก็จะเป็นการล็อกเข็มกับได้ไว้ด้วยกันหากมีพื้นที่ตรงนี้เหลือให้เราดึงเส้นสั้นนะคะแบบนี้เขาก็จะมาชิดติดกับตรงห่วงเวลาเราเย็บไปเรื่อยๆก็จะไม่หลุดออกทำแบบนี้กับอีกด้านหนึ่งค่ะเราจะเริ่มเย็บนะคะจากพาร์ทตรงกลางของหัวซิปตรงนี้นะคะวนไปทางด้านจากขวามือวนมาทางซ้ายมือในลักษณะแบบนี้ค่ะเริ่มต้นเราจะใช้เข็ม1 เล่มปักเข้าไปในรูได้เลยค่ะจิ้มเข้าไปในรูในลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้เราดึงเข็มโดยที่เราจับเข็มอีกเล่มหนึ่งให้2 เล่มเท่ากันแล้วดึงออกไปเราจะได้ที่อยู่ทางด้านหลังและได้ที่อยู่ทางด้านหน้าเราจะเริ่มจากใช้เข็มที่อยู่ทางด้านหน้านะคะจิ้มลงไปในรูถัดไปฝั่งนี้ให้เราเปลี่ยนวิธีมาถือในลักษณะแบบนี้แทนค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นการเย็บจากขวามาซ้ายเช่นเดียวกันถือในลักษณะแบบนี้นะคะเริ่มจากเส้นหน้าเหมือนเดิมเข็มที่อยู่ทางด้านหน้าถ้าตรงนี้เกะกะเราสามารถรูดเขาออกไปก่อนได้นะคะ
อนที่เรากำลังจะจบได้ตรงพาร์ทนี้นะคะ ให้เราเอาเข็มด้านหน้าจิ้มลงไปในรูถัดไปแล้วดึงแบบนี้นะคะทีนี้ข้างหน้าเราจะเย็บเสร็จทั้งหมดแล้วให้เราพลิกกลับด้านมาที่ด้านหลังให้ทำการมัดปมตรงพาร์ทที่เหลือตรงนี้ได้เลยค่ะแบบนี้1 ครั้ง2 ครั้งมัดปมทั้งหมด2 ครั้งนะคะแบบนี้หลังจากนั้นค่ะให้เราใช้กรรไกรตัดให้เหลือปลายได้ไว้ประมาณ 2-3 มิลลักษณะแบบนี้ค่ะโอเคเรียบร้อยเราก็เก็บซ่อนปลายได้ไว้นิดนึงไว้ด้านในไว้ด้านข้างให้เขาติดตรงประมาณนี้สำหรับซิปผ้านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนถัดไปนะคะพอเราเย็บชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยให้เราพักชิ้นนี้ไว้ก่อนชิ้นแรกที่เราลงสีไปทั้งหมดเดี๋ยวเราจะนำมาประกอบเขาเข้าด้วยกันค่ะจะเป็นชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะคะเราจะทากาวติดเขาเข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้ค่ะโดยวิธีการทากาวคือเราจะเริ่มจากเอาชิ้นนี้วางลงไปก่อนตัวกาวค่ะเปิดฝาออกนะคะเราจะใช้ตัวไม้เสียบลูกชิ้นค่ะในการทากาวด้านที่เราจะทามีทั้งหมด3ด้านคือด้านที่มีรู1 2 3ด้านนี้นะคะวิธีการทากาวค่อยๆปาดกาวลงไปโดยที่เรามัดระวังอย่าให้ถึงรูนะคะเวลาเราดูจากด้านหลังรูจะอยู่ตรงประมาณนี้เพราะฉะนั้นพาร์ทที่เราจะทากาวแค่ประมาณ 2-3 มิลแค่ช่วงพาร์ทตรงนี้ค่ะค่อยๆปาดกาวลงไปนะคะให้ได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะทำกับอีก2 ด้านที่เหลือด้วยค่ะชิ้นถัดไปชิ้นนี้นะคะพาร์ทที่เราจะต้องทากาวคือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ตรงนี้ค่ะจากตรงนี้ถึงตรงช่วงนี้ค่ะและตามแต่ละชั้นพาร์ทที่เราจะต้องทากาวคือพาร์ทที่เขายื่นออกมาตรงนี้ค่ะขั้นตอนถัดไปนะคะคือขั้นตอนที่สำคัญเราจะต้องติดเขาเข้าด้วยกันค่ะพาร์ทตรงนี้ขอบของหนังด้านนี้นะคะจะต้องอยู่พอดีกับเส้นที่มาร์กเอาไว้ตรงด้านนี้นะคะโอเคเริ่มที่ชั้นแรกค่ะเราแปะเขาลงไปก่อน1คือเส้นกับขอบต้องเท่ากัน2คือขอบด้านข้างจะต้องเท่ากันค่ะและตัวรูด้านบนตรงนี้จะต้องเท่ากันกับด้านหลังถ้าสามารถทะลุได้โดยง่ายแสดงว่าเราติดรูทั้ง2ตรงกันแล้วค่ะทดสอบรูที่1 2 3อันนี้โอเคชั้นถัดไปท
ำเช่นเดียวกัน โดยที่ชั้นนี้วิธีการเช็คคือให้ขอบด้านนี้อยู่ถัดลงมาจากขอบด้านบนค่ะลงไปขอบด้านข้างเท่ากันและถ้าหากกาวยังแห้งไม่สนิทสามารถใช้คลิปหนีบกระดาษหนีบไว้ก่อนได้ค่ะแบบนี้แล้วทำอีกข้างหนึ่งค่ะหลังจากที่เราติดชั้นทั้ง3ชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นถัดไปค่ะเราก็จะติดชิ้นข้างหน้าเข้าด้วยกันกับตรงพาร์ทที่เหลือเหมือนเดิมเลยเวลาเราเช็คนะคะให้เราเช็คจากขอบด้านบนตรงพาร์ทนี้ให้พอดีกับขอบของชิ้นบนค่ะแล้วก็เช็คขอบด้านข้างให้เท่ากันด้วยนะคะค่อยๆกดลงไปอันนี้แล้วเราก็เช็คที่ขอบด้านล่างค่ะให้ด้านล่างตรงนี้ขอบเท่ากันค่อยๆประกบลงไปค่ะขอบทั้งหมดให้เท่ากันนะคะเช่นเดิมค่ะเวลาเราแปะลงไปเสร็จให้เราลองใช้เข็มค่ะจิ้มเข้าไปตามรูว่าเรายังสามารถจิ้มทะลุผ่านหนังอีกชั้นหนึ่งได้หรือไม่ถ้าสามารถจิ้มได้แสดงว่ารู2รูที่เราประกบเข้าด้วยกันทั้งด้านบนนี้และชิ้นนี้เข้าเท่ากันพอดีค่ะก็ทำกับอีก2ด้านที่เหลือด้วยค่ะเรียบร้อยค่ะต่อไปนะคะชิ้นนี้เราจะทำการเย็บที่ขอบด้านบนฝั่งนี้ค่ะเข็มเมื่อกี้ที่เราใช้ไปแล้วถ้าเราต้องการจะดึงได้ชิ้นนี้ออกให้เราใช้เข็มอีกเล่มนึงใส่เข้าไปตรงห่วงตรงนี้แล้วก็กระตุกค่ะเขาก็จะหลุดออกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ดึงออกไปใช้เข็มจิ้มเข้าไปตรงห่วงแล้วดึงออกโอเคเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะแกะออกมาทำขั้นตอนเดิมเลยค่ะใช้แว็กซ์ลูดจากตรงกลางออกไปที่ด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะล็อกเข็มกับด้ายเข้าด้วยกันค่ะวัด1เท่าเข็มปักเข็มเข้าไประหว่างด้าย1ครั้ง2ครั้งและร้อยปลายด้ายที่เหลือเข้าไปในหัวเราก็เริ่มแกะคลิปออกนะคะรูที่เราจะเริ่มเย็บก็คือจะเริ่มจากรูสุดท้ายตรงนี้เลยค่ะเริ่มจากรูนี้เย็บยาวไปตามแนวขวามือไปทางซ้ายมือจนถึงรูสุดท้ายอันนี้ค่ะเข็มแรกจิ้มเข้าไปที่รูแรกค่ะทีนี้จับเข็ม2เล่มให้เท่ากันเส้นด้านหลังเอานิ้วมือจับไว้ก่อนเส้นด้านหน้าจิ้มลงไปในรูถัดไปค่ะแล้วดึงขึ้นพาดมาด้านหน้าจับไว้ด้านหลังจิ้มไปในรูถัดไปโดยที่ให้เข็มอยู่ที่ด้านล่างของเส้นหน้าในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ดึงลงค่ะเส้นหน้าเช่นเดิมใส่ไปในรูถัดไปดึงขึ้นพาดมาด้านหน้าเส้นด้านหลังจิ้มที่ด้านล่างออกที่ด้านล่างแล้วดึงลงค่ะ
และเมื่อเราเย็บมันจนถึงรูสุดท้ายนะคะ ใส่เข้าไปในรูเส้นด้านหลังจิ้มขึ้นมาที่ด้านหน้าถึงรูสุดท้ายในลักษณะนี้ค่ะทีนี้เราจะทำการเก็บได้ที่พาร์ทนี้ค่ะวิธีการคือเราจะใส่เข็มกลับเข้าไปในรูเดิมนะคะก็คือมีปลายได้อยู่ตรงไหนให้ใส่เข็มย้อนกลับไปค่ะโดยที่เราจะจิ้มเข้าไปในรูนี้นะคะแต่ว่าเราจะไม่ไปทะลุที่ด้านหลังเราจะให้เข็มเขาทะลุออกที่ด้านข้างระหว่างหนัง2ชิ้นแบบนี้ค่ะโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะโดยที่ก่อนที่เราจะดึงจนสุดปลายเข็มเลยนะคะให้เราเหลือห่วงไว้เล็กน้อยแบบนี้ก่อนใช้กาวตัวเดียวกันกับที่เราลงที่ขอบค่ะใช้ไม้แตะกาวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้วทีนี้ทาลงไปที่ได้เลยค่ะทาลงไปที่ได้ตรงนี้นะคะแล้วดึงปลายได้ที่เหลือทั้งหมดค่ะเสร็จแล้ว1ข้างทีนี้พอเราเสร็จ1ข้างให้เราดึงแล้วใช้กรรไกรนะคะตัดให้ชิดกับขอบหนังได้เลยค่ะแบบนี้ค่ะที่ด้านหลังก็ทำเช่นเดียวกันค่ะปลายได้อยู่ตรงไหนมีรูอยู่ตรงไหนให้เราใช้เข็มจิ้มเข้าไปแล้วก็ให้ออกที่ระหว่างหนังแล้วก็ดึงให้พอมีห่วงตรงปลายก่อนที่เราจะดึงออกทั้งหมดให้เราใส่กาวก่อนกาวลงไปเล็กน้อยแล้วดึงทั้งหมดค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยตัดปลายได้ที่เหลือค่ะดึงแล้วตัดให้ชิดขอบหนังค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยสำหรับเย็บขอบด้านบนค่ะหลังจากที่เราเย็บพาร์ทนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะทำการลงสีขอบที่ด้านบนตรงนี้หากชิ้นงานมีช่องลักษณะแบบนี้เหลืออยู่ให้เราใช้กาวเติมลงไปค่ะเติมกาวลงไปในช่องแล้วนะคะเราก็ใช้มือบีบเล็กน้อยค่ะเพื่อให้เขาติดกันเวลาที่เราลงสีไปสีจะได้ไม่ซึมลงไปที่ด้านล่างค่ะพอเราเตรียมพื้นผิวตรงนี้เรียบร้อยก็ลงสีได้เลยค่ะจากที่เราลงสีไปนะคะเราปล่อยสีทิ้งไว้ให้แห้งทีนี้เราจะทำการขัดให้เขาเรียบและลงสีอีกครั้งหนึ่งค่ะวิธีการขัดเราจะใช้กระดาษทรายนะคะค่อยๆขัดจับแบบนี้นะคะแล้วก็วางลงไปออกแรงกดเบาๆแล้วค่อยๆถูค่ะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสีส่วนที่มันเกินหรือขอบหนังส่วนที่เขานูนขึ้นมาก็จะหลุดออกค่ะ เ
ขอบของเราก็จะเนียนขึ้นแบบนี้ถ้าสีหลุดออกไปบ้างไม่เป็นไรนะคะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะคะหลังจากที่วางทิ้งไว้ให้แห้งแล้วค่ะหากขอบยังไม่เรียบเนียนสามารถทำซ้ำอีกครั้งได้ค่ะหลังจากที่สีของเราแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะนำ2ชิ้นนี้ประกบเข้าด้วยกันค่ะเริ่มต้นที่ชิ้นใหญ่นี้เลยค่ะทำการทากาวโดยรอบทั้งหมดค่ะกาวเสร็จโดยรอบนะคะเราจะทำการติดประกบเขาเข้าด้วยกันค่ะเริ่มจากประกบตรงมุมให้พอดีกันก่อนเช็คทางด้านซ้ายและด้านขวาเช็คด้านบนว่าขอบหนังของเราเท่ากันนะคะพอเราประกบลงไปแบบนี้แล้วเช่นเดิมค่ะค่อยๆไล่ให้ขอบเขาเท่ากันค่ะใช้ตัวเข็มลองเช็คดูว่ารูทั้งสองด้านของเราตรงกันแน่นอน
ใช้คลิปหนีบกระดาษนี้ไปก่อนนะคะได้แบบนี้แล้วเราทิ้งให้กาวเขาแห้งเสร็จตัวสักครู่นะคะเรามาทำในชิ้นถัดไปจะทากาวแค่เฉพาะด้านหน้าหรือด้านที่มีรอยแบบนี้นะคะเมื่อเราทา2 ชิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะเราก็จะติดเข้าด้วยกันค่ะค่อยๆประกบแล้วเช็คขอบด้านบนและด้านข้างให้เขาเท่ากันนะคะ
สักพักเรียบร้อยแล้วให้เราดึงคลิปหนีบกระดาษออกนะคะต่อไปเราจะนำชิ้นนี้ติดเข้าไปด้วยกันค่ะ โดยที่ชิ้นนี้เราจะทากาวที่บริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะและที่ชิ้นนี้เช่นเดียวกันค่ะนำ2ชิ้นติดเข้าด้วยกันนะคะเช็คขอบที่ด้านบนให้เท่ากันเขาจะหลุดให้ใช้คลิปหนีบตรงนี้ไว้ก่อนได้เลยโอเคแล้วเราจะมาทำการเริ่มเย็บกันค่ะครั้งนี้เราจะเริ่มเย็บจากทางด้านชิ้นงานที่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือถือชิ้นงานขึ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะจุดที่เราจะเริ่มจากรูพิมพ์รูแรกนี้ค่ะเริ่มจากทางขวามือไปทางซ้ายมือค่ะจิ้มเข็มแรกเข้าไปในรูพิมพ์ก่อนในลักษณะแบบนี้จับ2เข็มให้เท่ากันแล้วดึงค่ะเช่นเคยเส้นด้านหลังเราจับไว้ก่อนนะคะเส้นด้านหน้าเราจิ้มลงไปในรูถัดไปค่ะดึงขึ้นผ่านมาด้านหน้าค่ะเส้นด้านหลังด้านหน้าจิ้มที่ด้านล่างของเส้นหน้านี้ในลักษณะนี้ค่ะแต่ด้วยจุดเริ่มต้นตรงนี้เราต้องทำแบบ double ย้อนไปที่ด้านหลังเราดึงโดยที่เวลาเราดึงเราต้องทำให้เส้นนี้อยู่คู่กันเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เล็บค่ะเราปิดเส้นแรกไว้ก่อนแบบนี้แล้วก็ดึงเราจะสังเกตเห็นว่าตัวได้เขาจะมาอยู่คู่กันแบบนี้ค่ะทีนี้พลิกกลับมาที่ด้านหลังเรายังใช้เส้นเดิมหรือเส้นแรกที่เราจิ้มย้อนกลับเข้ามาค่ะจิ้มไปในรูถัดไปที่ด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะก่อนที่เราจะดึงทั้งหมดให้เราใช้เล็บปิดเส้นแรกไว้ก่อนแล้วค่อยๆดึงค่ะเส้นเขาก็จะมาอยู่คู่กันแบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยแล้วดึงพร้อมกันโอเคทำซ้ำอีก1 ครั้งค่ะจิ้มไปในรูถัดไปดึงขึ้นผ่านมาที่ด้านหน้าจับไว้เส้นด้านหลังจิ้มที่ด้านล่างออกที่ด้านล่างแบบนี้แล้วดึงลงดึงให้แน่นเล็กน้อยค่ะใช้เส้นที่อยู่ด้านหน้าย้อนหลังกลับไปค่ะ
เคยก่อนที่เราจะดึงทั้งหมดให้เราใช้เล็บบังไว้ก่อนนะคะแล้วดึงเขาก็จะมาอยู่คู่กันแบบนี้เส้นที่ด้านหลังเช่นเดียวกันใช้เส้นเดิมลงมาบังไว้แบบนี้โอเคสติปต่อมาคือเราเย็บแบบปกติค่ะจิ้มไปในรูถัดไปดึงขึ้นพาดมาเส้นด้านหลังจิ้มข้างล่างข้างล่างสติปต่อมาตรงนี้ค่ะเราจะต้องทำเป็นดับเบิลสติชเพราะว่าพาร์ทนี้ค่ะเป็นพาร์ทที่จะถูกเปิดออกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องทำให้เขาแข็งแรงขึ้นเริ่มต้นจาก1เข็มรูถัดไปดึงขึ้นพาดมาทีนี้เหมือนเดิมค่ะเราจะย้อนกลับไปก่อนใช้เล็บบังไว้ดึงเขาก็จะเป็นเส้นคู่กันแบบนี้ที่ด้านหลังยังใช้เส้นเดิมอยู่นะคะทิ้งไปในรูถัดไปย้อนกลับลงมาเช่นเคยก่อนที่เราจะดึงทั้งหมดใช้เล็บบังไว้ก่อนนะคะแล้วดึงโอเคหลังจากนั้นที่เหลือจะเป็นการเย็บแบบธรรมดาทั้งหมดเลยค่ะ
พาร์ทนี้นะคะเราต้องทำการดับเบิลสติชระหว่างชิ้นนี้และชิ้นนี้เข้าด้วยกันค่ะจิ้มเข็มลากลงไปเหมือนเดิมเย็บแบบธรรมดาก่อนเราจะทำการดับเบิลสติชให้เขาแข็งแรงขึ้นค่ะย้อนกลับไปนะคะเช่นเคยก่อนดึงหมดทุกครั้งให้เราใช้เล็บบังไว้ก่อนค่ะเพื่อให้เขาอยู่เป็นเส้นคู่ที่สวยงามแบบนี้จากนั้นเส้นด้านหลังค่ะยังคงใช้เส้นเดิมค่ะจิ้มไปในรูถัดไปทะลุออกมาที่ด้านหน้าก่อนดึงออกทั้งหมดให้เราใช้เล็บบังไว้ก่อนแบบนี้โอเคค่ะหลังจากนั้นพาร์ทนี้ค่ะเราจะเย็บจนถึงตรงนี้แล้วทำดับเบิลสติชอีกครั้งค่ะพาร์ทนี้ตรงพาร์ทนี้นะคะเราต้องทำการดับเบิลสติชค่ะหลังจากนั้นเราจะเย็บธรรมดาจนถึงพาร์ทนี้อีกครั้งที่เราต้องทำการดับเบิลสติชค่ะสำหรับด้านนี้นะคะเราจะต้องทำการเย็บแบบธรรมดาจนถึงรูพินก่อนแล้วค่อยแบ็กกลับมา1 2ค่ะ
ในพาร์ทนี้เมื่อเราเย็บมาจนสุดถึงรูพินนะคะเราจะย้อนกลับมา1 2เส้นด้านหน้าจิ้มลงมาในรูถัดไปพลิกกลับมาที่ด้านหลังค่ะใช้เส้นที่อยู่บนสุดเส้นนี้นะคะย้อนลงมาหากได้สั้นเกินไปสามารถขยับได้โดยการดึงที่เส้นยาวแล้วกระตุกขึ้นเล็กน้อยค่ะแบบนี้เราก็จะได้ดับเบิลสติช1 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยทำซ้ำอีกครั้งนึงค่ะในกรณีที่ได้สั้นจนเกินไปเราสามารถจิ้มเข็มเข้าไปก่อนแบบนี้นะคะแล้วค่อยร้อยปลายได้ที่เหลือเข้าไปตอนนี้เราก็ได้ดับเบิลสติชครบแล้วทั้ง2 จุดทีนี้วิธีการเก็บได้ของพานี้ค่ะเราจะเก็บได้โดยที่ออกระหว่างหนังทำแบบเดียวกับครั้งที่แล้วเลยคือการจิ้มเข็มเข้าไปในรูเดิมและให้ปลายเข็มออกมาที่ระหว่างหนังค่ะดึงได้ให้ตึงนะคะตัดได้ให้ชิดกับขอบหนังค่ะเสร็จแล้ว1 ข้างอีกข้างหนึ่งทำเช่นเดียวกันในกรณีที่ได้สั้นให้ใส่เข็มเข้าไปก่อนและร้อยปลายได้ที่เหลือค่ะและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการลงสีขอบด้านข้างทั้งหมดก่อนที่เราจะลงสีให้เราเช็คก่อนว่ามีพาร์ทไหนที่กาวเขาแปะกันไม่สนิทหรือเปล่าให้เราเติมกาวอย่างเช่นพาร์ทนี้เติมกาวลงไปแล้วก็พยายามติดเขาให้สนิทกันค่ะ
อาจจะใช้คลิปหนีบกระดาษติดเอาไว้หนีบเขาไว้เพื่อให้เขาติดกันแน่นดีขึ้นค่ะและเมื่อทุกพาร์ทติดกันสนิทดีแล้วนะคะ เราจะทำการลงสีเลยค่ะ โดยที่เวลาเราขัดนะคะ เราจะต้องเช็คให้แน่ใจว่าสีของเราแห้งสนิทดีแล้ว
ขัดอยู่เล็กน้อยให้เราใช้กระดาษทรายค่อยๆขัดเพิ่มค่ะและหลังจากที่เราขัดทุกด้านครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นขอบที่เรียบๆขั้นตอนถัดไปก็คือลงสีได้เลยค่ะ ลงสีขอบซ้ำอีก1 ครั้งนะคะ